เมนหลักการจัดสวนของคุณวราพรนะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยเราเลือกที่จะนำเสนอลูกค้าในรูปแบบสวนสไตล์ญี่ปุ่นเหตุผลที่เลือกเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยก็เพราะว่าต้องการให้ภาพลักษณ์ของสวนนะครับที่ออกมาเนี่ยดูสอดคล้องกับตัวบ้านที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นรูปแบบนี้เป็นสไตล์ที่ลูกค้าเขาชื่นชอบอยู่แล้วด้วยครับในการออกแบบครับเรามีข้อจำกัดเรื่องของพื้นที่ที่จะจัดสวนเราเลยเลือกที่จะออกแบบเนี่ยให้เส้นสายการวางทางเดินพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็การจัดสวนเนี่ยเป็นรูปแบบคดโค้งไปมาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเขามีเวลาในการที่จะเดินเล่นในสวนหรือว่าใช้งานในสวนเนี่ยมากขึ้นแล้วก็เวลาที่เราใส่ออกแบบต้นไม้เข้าไปในสวนเนี่ยมันจะดูกลมกลืนกับเส้นสายที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกครับในการดีไซน์ครับเราเลือกที่จะกำหนดพื้นที่ใช้งานในสวนก่อนเป็นหลักเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขามีความต้องการที่จะใช้งานสวนนอกจากที่เอาไว้แต่งความสวยงามให้กับบ้านแล้วเนี่ยยังใช้งานในสวนก็คือพื้นที่นั่งเล่นซึ่งก็อาจจะจัดเป็นลานกิจกรรมในอนาคตสามารถเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมได้ก็เลยเลือกที่จะให้พื้นที่ทำกิจกรรมเนี่ยมันเชื่อมต่อกับพื้นที่ภายในพื้นที่ภายในที่สำคัญก็จะมีเรื่องเฉลียงที่เป็นรูปแบบกึ่งภายนอกภายในอันนี้ลูกค้าเขาได้ใช้งานเป็นหลักเราก็เลยเลือกที่จะดีไซน์สวนหลักเนี่ยให้สามารถมองเห็นจากพื้นที่ตรงนั้นได้เรื่องของสเปซนะครับรูปแบบของดินถมเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมปกติทั่วไปเราก็เลยเลือกใช้เส้นสายโค้งอย่างที่กล่าวตอนแรกครับมาในงานดีไซน์โดยเราที่กำหนดการวางทางเดินที่นั่งแล้วก็ต้นไม้ก่อนแล้วก็เลือกที่จะแทรกตัวต้นไม้สวนเข้าไปในพื้นที่นั้นๆเพื่อให้มันดูกลมกลืนครับอีกอย่างหนึ่งที่เลือกเป็นดีไซน์คดโค้งเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะลดทอนความเหลี่ยมความคมของตัวสระว่ายน้ำของบ้านด้วยต้นไม้ในการเลือกเลยเนี่ยลูกค้าเขาค่อนข้างซีเรียสเรื่องต้นไม้ที่ค่อนข้างผัดใบเยอะเพราะฉะนั้นการเลือกต้นไม้เนี่ยก็จะพยายามเลี่ยงในจุดที่ต้นไม้ที่มันจะผัดใบอย่างเช่นต้นที่อยู่ข้างหลังนี้ก็จะเป็นต้นเสม็ดแดงครับก็ใบเขาจะไม่ค่อยร่วงอันนี้มันอยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำด้วยมันก็จะดูแลง่ายครับส่วนต้นไม้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกไม้ใบสีเขียวจะมีแซมด้วยไม้ดอกที่เป็นสีบ้างแต่ว่าไม่ได้ฉูดฉาดมากก็ด้วยงานที่ลูกค้าเขาทำนะครับมันค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็หนักนิดนึงเหตุผลที่เขาต้องการจะปลูกสร้างบ้านที่นี่ครับเพราะว่าอยากจะพักผ่อนในช่วงวัยเกษียณเพราะฉะนั้นในการที่เขามีสวนภายในบ้านแล้วเนี่ยสิ่งที่จะช่วยให้เขามีผ่อนคลายมากขึ้นเนี่ยก็คือเสียงของธรรมชาติผมก็เลยเลือกที่จะออกแบบบ่อน้ำเนี่ยที่ทำให้เกิดเสียงธรรมชาติโดยแบ่งเป็น3ระดับของบ่อครับนอกจากเสียงของบ่อน้ำที่ไหลแล้วเนี่ยก็เลยเลือกที่จะเสริมด้วยการมีเสียงของลำโพงเอาไว้เปิดเพลงที่ช่วยผ่อนคลายมากขึ้นครับส่วนตรงห้องทำงานกับตรงห้องพักครับมาจากการที่เราดีไซน์แปลนของตัวบ้านตั้งแต่แรกอยู่แล้วทีนี้สิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเนี่ยก็คือออกแบบต้นไม้ตรงบริเวณนั้นครับโดยเราเลือกที่จะใช้เป็นต้นสนใบพายเพราะด้วยลักษณะรูปทรงที่สูงแต่ว่าไม่ได้แผ่ออกทางด้านข้างมากเนี่ยก็จะเหมาะกับพื้นที่ตรงนั้นมุมหลักที่ลูกค้าเขาได้ใช้พักผ่อนนะครับจะเป็นตรงเฉลียงบริเวณหน้าบ้านที่เป็นส่วนกึ่งภายนอกภายในครับตรงจุดนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะออกแบบให้จุดนั้นเนี่ยเราสามารถมองเห็นสวนได้ในวิวที่เกือบจะ360องศาเลยครับเรื่องฮวงจุ้ยมีความสัมพันธ์กับสวนไหมมีครับจะเป็นในส่วนของตำแหน่งซะมากกว่ายกตัวอย่างเช่นตำแหน่งของบ่อน้ำที่เราวางอยู่เนี่ยครับเราจะต้องวางในตำแหน่งที่เราได้ปรึกษากับสินแสในบ้านหลังในทิศเนี้ยตำแหน่งบ่อน้ำต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือก้อนหินที่มีขนาดใหญ่ที่สินแสเขากำหนดไม่สามารถวางตรงบริเวณหน้าบ้านได้หรือว่าตรงกับตัวบ้านได้ตัวกำหนดของสวนนี่ครับมีหลักๆเลยอย่างแรกคือเรื่องพื้นที่ของสวนที่มีจำกัดเราเลยออกแบบมาได้เป็นรูปแบบนี้การใช้งานที่ตอบโจทย์กับพื้นที่ตรงนี้ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องงบประมาณคือลูกค้าเนี่ยไม่ได้อยากใช้งบประมาณกับส่วนนี้เยอะมากในการที่จะเลือกวัสดุปิดผิวหรือว่าต้นไม้ต่างๆเนี่ยรวมถึงหินตกแต่งเนี่ยเราจะเลือกวัสดุที่ไม่ได้มีราคาสูงมากแต่ว่ามันยังคงความสวยงามอยู่ครับ